รู้ไหมครับว่าในอ่าวไทยเนี่ยผมชอบเกาะไหนมากที่สุดใช่แล้วครับเกาะนั้นคือเกาะกูดเกาะที่มีความใหญ่เป็นอันดับที่4ของประเทศไทยและอยู่ที่จังหวัดตราดครับแน่นอนครับรอบนี้เราจะไปเที่ยวเกาะกูดอีกครั้งหนึ่งอัปเดตในปี2022กันนะครับหนึ่งในเกาะที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมของความเป็นธรรมชาติและก็วิถีชีวิตที่มันลงตัวมากๆนะครับรอบนี้เราจะไปนอนกันที่เวนดี้เดอะพูลนะครับเป็นรีสอร์ทที่ผมชอบทำเลมากเพราะว่าอยู่ขนาบข้างด้วยทะเลและก็คลองซึ่งสามารถพายซับเชื่อมหากันได้ครับแล้วก็ไปเช่ามอไซค์นะครับขับเที่ยวรอบๆเกาะครับไปที่หาดตะเภาครับ1หาดที่สงบแล้วก็สวยมากตกดึกครับไปนั่งที่เดอะเด็กบาร์นะครับดูพระอาทิตย์ตกดินกันตรงนั้นแล้วก็ไปที่ชุมชนอ่าวสลัดนะครับไปดูวิถีชุมชนไปดูผู้คนนะครับแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับและนี่คือเกาะกูดอัปเดต2022ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะกลับไปอีกเกาะนะครับที่ผมชอบที่สุดในอ่าวไทยนั่นคือเกาะกูดเราจะเดินทางไปเกาะกูดกันวันนี้จะขับรถไปแต่ไปกัน2คนนะตลอดทริปนี้ครับเราจะไปกันด้วย TTB So Fast นี่ก็คือบัตรนี้เป็น1บัตรนะครับที่คุ้มมากเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาจะได้แต้มใช่ไหมเราต้องใช้ทั้งหมด25 บาทในการได้แต้ม1คะแนนแต่ตอนนี้ใช้แค่เพียง10 บาทเท่านั้นนะก็สามารถที่จะได้แต้มแล้วและบัตรนี้นะครับจะมีอีก1อย่างนะครับก็คือเสาช็อปไม่ง้อโค้ดนะครับถือว่าเป็นซิกเนเจอร์นะครับของบัตรเขาเลยนะครับคือปกติเนี่ยเราสามารถที่จะใช้คะแนนนะครับแลกเครดิตเงินคืนได้ 20-30% นะครับซึ่งเนี่ยคุ้มมากสามารถใช้ทุกวันเสาร์นะครับและทุกร้านค้าออนไลน์ว่าจะเป็นจองตั๋วเครื่องบินจองเรือนะครับจองโรงแรมต่างๆครับรถเช่าอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะฮะอันนี้ถือว่าทุกวันเสาร์เนี่ยเวลาใครจะไปเที่ยวเนี่ยใช้อันนี้ถือว่าคุ้มมากครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเที่ยวกันด้วยแบบนี้เลยนะก็เดี๋ยวตอนนี้ครับ6 โมงเช้าแล้วครับไปเกาะกูดกันนี่คือเบลพัทผู้ที่ไม่เคยไปเกาะกูดไม่เคยไปอ่ะเคยแต่ลงรูปให้เขาแต่ไม่เคยไปเองอันแน่อยากไปค่ะอันแน่ไปค่ะไปฮะไม่ถึงไล่ยุงจากรถไปก่อนครับยุงเต็มรถเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็นี่ฮะตอนนี้เนี่ยTTB So Fast นะครับผมบัตรเขาเนี่ยมีโปรโมชั่นกับปั๊มเอสโซนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราเติมนะครับจะได้เครดิตเงินคืนถึง 3% คุณยิ่งเติมยิ่งคุ้มครับทุกคนเพราะนั้นเดี๋ยวเราเติมไปเต็มถังเลย95เต็มถังครับครับโอ้ my god ครับทุกคนน้ำมันเต็มถัง 2,100 95โคตรแพงนี่ยังโชคดีนะครับที่มีเครดิตเงินคืน 3% โอ้โหไม่งั้นท้อใจพอสมควรเรียบร้อยครับ 2,100 บาทแต่ได้เครดิตเงินคืน 3% ครับไปฮะมุ่งหน้าตรงๆครับเราจะไปท่าเรือแหลมศอกนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งไปฮะต้องรีบแล้วทุกคนตอนนี้นะฮะอยู่แหลมศอกแล้วนะครับแหลมศอกก็คือบริเวณโซนท่าเรือที่จะไปเกาะกูดก็จะมีเรือหลายเจ้าเนาะแต่เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปเรือของรีสอร์ทเลยเราไปกันที่เวนดี้นะครับซึ่งหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเนาะกัปตันฮุกปีเตอร์แพนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นชื่อจากการ์ตูนปีเตอร์แพนเลยโอเคถึงแล้วโอ้คนเยอะเหมือนกันนะตอนนี้น่าจะเป็นท่าเรือสปีดโบ๊ทของรีสอร์ทเลยนะฮะซึ่งก็มีหลายรีสอร์ทน่าจะประมาณ4รีสอร์ทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดโอเคครับฝากรถไปแล้วนะครับที่นี่เขาคิดวันละ50 บาทมันไม่ได้คิดแบบว่า24 ชั่วโมงนะคือนับเป็นวันเช่นเราฝากวันนี้พรุ่งนี้เรามาเอาคืนใช่ไหมก็100ก็คือ52 วันแต่เนี้ยผมฝากไว้ประมาณ4 วันตีว่า4 วันนะก็200 บาทก็จะเป็นค่าฝากรถนะฮะแล้วเดี๋ยวเรือเนี่ยน่าจะออกตอน 11:45 นะครับจริงๆเดี๋ยวผมบอกไปฮะเกาะกูดนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจแต่ผมเป็นเกาะที่ผมชอบมากๆชอบสุดๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่วงที่เราไปอากาศจะดีน้ำใสไหมนะถึงแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เวนดี้เดอะพูลนะครับเกาะกูดก็ลักษณะเนี่ยที่ความพิเศษของตัวนี้ผมอยากครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เป็นแหลมถ้าเห็นนะเดี๋ยวเห็นภาพตอนนี้อยู่นะครับเป็นแหลมเนี่ยมันจะมีคลองนะฮะคลองข้างหลังเนี่ยทะลุมาจนถึงตรงทะเลซึ่งตรงนี้เขาจะชอบแบบว่ามาพายซับกันตอนเย็นพระอาทิตย์ตกสวยมากมีพายซับพายคายักอะไรเงี้ยแล้วพอดีรอบที่แล้วที่มาเราเห็นที่สอดตรงนี้มันอยู่ตรงมุมพอดีตรงแหลมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรอบนี้อยากมานอนตรงนี้มากกว่าเนี่ยรอบนี้ก็เลยเลือกมานอนที่นี่นะเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเช็คอินดูว่าห้องเป็นยังไงมาครับมาดูห้องกัน
โอ้นี่นะฮะเป็นห้องนอนของเรานะครับที่เวนดี้นะครับเดินมาปุ๊บเป็นหน้าต่างเป็นระเบียงแล้วก็เป็นติดสระว่ายน้ำเลยโอเคครับก็ตอนนี้อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับห้องตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเครือรีสอร์ทเดียวกันนะมันจะมีกัปตันฮุกมีเวนดี้เดอะพูลมีปีเตอร์แพนเนี่ยก็จะถึงก่อนนะครับตรงแหลมสุดคือรอบที่แล้วเราเห็นปีเตอร์แพนนี่แหละแต่ว่าเราเห็นมีเวนดี้แล้วมันมีพูลตรงกลางแล้วก็เลยนอนเวนดี้ดีกว่าคือที่เนี่ยมันจะมีจองได้2แบบนะครับก็คือเป็นแบบห้องพักบวกอาหารปกติเนี่ยอย่างห้องตรงเนี้ยก็ราคาน่าจะประมาณเริ่มต้นที่ 10,000 บาทแต่ว่าในเครือรีสอร์ทเขาเนี่ยจะมีแบบเป็นแพ็คด้วยนะครับคุณก็สามารถซื้อเป็นแพ็กเกจได้เช่นแบบว่า 14,000แต่ต้องมาพัก2คนนะแต่ว่าเป็นแบบ3 วัน 2 คืนมันก็จะรวมแบบว่ากิจกรรมต่างๆของทางที่พักแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะคุ้มหน่อยก็คือแบบมีแบบไปพายเรือคายักดำน้ำดูปะการังนู่นนั่นนี่ที่เขาแบบรีสอร์ทเขาเตรียมไว้เขาจะมีกิจกรรมค่อนข้างครบนะครับถ้าใครต้องการง่ายๆก็จองมาแบบนั้นก็ได้นะครับแต่เวลาจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยครับก็สามารถใช้นี่ครับ TTB SoFast นะครับในการจองได้ด้วยผ่านพวกแอป Agoda Booking ต่างๆนานายกตัวอย่างเช่นเราจองห้อง 5,000 เราก็จะใช้คะแนนบัตรเครดิต 5,000 เนี่ยเราจะสามารถเอาเครดิตเงินคืนได้อีกประมาณ 1,000 บาทเท่ากับว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มมากเพราะว่าเวลาเราจองเนี่ยเราจะได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะสามารถใช้ปุ๊บแล้วก็ได้คืนให้ปุ๊บแล้วก็ได้คืนเอาคะแนนเนี่ยไปแลกเครดิตเงินคืนซึ่งโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยครับโอ้โหบอกเลยว่าได้เครดิตเงินคืนเยอะมากก็เดี๋ยววันนี้เราอยู่ในห้องแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรอบๆใกล้ๆว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างในการทำให้เราสนุกสนานนี่นะสิ่งที่ต้องทำนะครับเวลามาเกาะกูดนะครับผมเลยคอมเมนต์เลยนะว่าต้องเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเกาะกูดเป็นอะไรที่ชิลมากเพราะว่าเราจะได้ทั้งแบบไปจุดสวยๆไปหาง่ายๆใช่ไหมได้ไปตรงชุมชนด้วยเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะพามาอัปเดตกันนะครับว่าเกาะกูด2022แล้วเป็นยังไงบ้างไปอ๋อนี่ฮะก็คือเมื่อกี้เราโทรไปที่ร้านมอไซค์ก็บอกว่าเดี๋ยวเอามาส่งให้เลยเดี๋ยวเราจะขับมอไซค์นะครับไปที่หาดตะเภานะครับหาดตะเภาเนี่ยก็คือหาดที่เราไม่เคยไป ก็เลยอยากไปแค่นั้นเองพาเบลพัดไปเยี่ยมชมความสวยงามของเกาะกูดกันที่นี่คือหาดตะเภานะฮะโหบรรยากาศดีมากผมไม่อยากจะเชื่อเลยฟ้าร้องน่ะแปลเป็นไทยง่ายๆว่าฝนตกอีกแล้วอ่ะจริงๆเขาบอกว่าช่วงมีนาเนี่ยฮะเมษาเนาะพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงไฮซีซั่นนะของเกาะกูดเนี่ยมันจะแบบอากาศดีน้ำใสอะไรเงี้ยน้ำใสสุดแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำใสแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีฝนตกไม่เป็นไรฮะก็ตรงนี้คือหาดตะเภานะครับสวยงามเนาะเราก็มาเที่ยวเล่นได้เดี๋ยวยังไงให้ดูดีกว่าหาดนี้หน้าตาเป็นไงและภารกิจต่อมาของเราครับนั่นคือการไปพายซับนะครับซึ่งโรงแรมนี้ก็จะมีทั้งซับทั้งคายักให้เราสามารถใช้ได้เนาะก็ต้องไปแจ้งโรงแรมว่าเราจะใช้อะไรแต่ว่ามันจะมีจำนวนจำกัดนะครับเช่นซับเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ6บอร์ดเท่านั้นแล้วก็เขามีเรือใบด้วยนะครับแต่ว่าที่เยอะคือคายักตรงเนี้ยความเจ๋งของมันคือนะครับเป็นโซนที่ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นโซนที่ลงเล่นน้ำได้ตรงหาดลงเล่นได้เลยแล้วเขาก็จะชอบพายทะลุคลองกันเพราะตรงนั้นจะเป็นตรงที่สวยมากเดี๋ยวไปดูกันไปตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะพายไปตรงคลองดีกว่าเพราะว่าตรงคลองเนี่ยน่าจะเวิร์กกว่าเดี๋ยวเบลพายมาทางนี้ตรงโน้นน้ำไม่ค่อยมีคลื่นแล้วแต่นั่งก็ได้คุณผู้ชมครั้งแรกของเขาแล้วเขาก็ทำได้เลยนะครับนี่ครับพอพายมาข้างๆก็จะเป็นเนี่ยฮะปีเตอร์แพนก็คืออันนี้นี่อยู่ติดกันนะครับตรงข้างหน้ามันจะเป็นแหลมนะฮะตรงที่บอกว่ามันทะลุกัน2อันนี้ที่ผมชอบมากจะพาไปดูโอเคตอนนี้เราพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับนี่คือวิวคลองนะครับนี่ร้านนี้เป็นร้านพายซับ
เราเคยมารีวิวแล้วรอบหนึ่งโซนนั้นคือเบลพัทนะครับอยู่ตรงนั้นเป็นไงฮะ สนุกดี ชิลไหมครับสักครู่เขาไม่กลัวคลื่นหรอเขากลัวน้ำนิ่งอุ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วสวยมากทุกคนนะฮะแล้วก็พอช่วงเย็นๆนุกก็จะเห็นว่าทุกคนเขาก็จะมายืนอยู่ตรงแหลมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแหลมเนี่ยแล้วก็บางคนมาพายเรือพายซับเพราะมันเป็นแบบเบสโมเมนต์อะคือเป็นช่วงแบบพระอาทิตย์ตกดินวันเนี้ยแต่งไม่ได้ตกสวยมากเพราะว่ามันมีเมฆเยอะฮะโอ้แต่ถ้าตอนปกติคือแบบ Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยผมบอกเลย I'm looking up, I'm looking down, I don't know where I am. No sign of life, nothing to make me think that it's alright. No recollection, no memories of any tension. Hi Are you okay สนุกมาก เหรอ ใช่ขอบคุณค่ะไปครั้งแรกแล้วก็ชอบ แต่ว่าตรงน้ำนิ่งๆคือกลัวมากอ่ะ เพื่อ มันนิ่งเกินต้องการคลื่น ไม่ ร่างกายต้องการปะทะคลื่นแบบ เฮ้ยปะทะได้หนุ่มเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าห้องก่อนไหมหรือว่าจะไปนั่งบีชบาร์เลย ไปเข้าห้อง ฮะก็ได้พระอาทิตย์ตกครับทุกคนซันเซ็ตเราจะไปดูซันเซ็ตบนสระว่ายน้ำกันถึงเวลาเข้าเย็นนะฮะก็สั่งกินที่รีสอร์ทของคุณครับเป็นไก่ทอดนะครับต้มยำ ต้มยำทะเล นั่นแหละจริงๆอาหารที่นี่ก็ถือว่าเป็นราคาโรงแรมอะ เป็นราคาโรงแรมก็คือจานหนึ่งเนี่ยอย่างต้มยำเท่าไหร่350นะครับพริกแกงทอดประมาณ200แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากกินแบบถูกๆก็สามารถจริงๆคือเกาะกูดข้อดีอ่ะมันมีความหลากหลายให้เลือกอ่ะเราจะไปกินข้างนอกก็ได้ว่าข้างนอกเองก็มีร้านอาหารโลคอลอะไรเยอะแยะไปหมดเนาะก็ไปกินได้นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะไปดูกันต่อว่าในเกาะกูดยังมีอะไรที่มันซ่อนอยู่อีกครับน่าสนใจบ้างนะฮะโอเคครับพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปกันแบบว่าแบบโลคอลบ้างนะครับในเกาะกูดพาเบลไปดูชุมชนอ่าวสลัดนี่อ่าวสลัดนะฮะก็เป็นแบบหมู่บ้านชาวประมงอยู่ริมน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าขอภาวนาให้ฝนไม่ตกแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน เหมือนจะตกเลยอ่ะ ครึ้มมากแดดไม่มีแต่ฝนไปรอดูกันว่าจะรอดไหมถึงแล้วนะครับนี่คือชุมชนอ่าวสลัดนะครับก็มันเป็นวิถีชีวิตชาวประมงก็เป็นจุดที่ขึ้นท่าเรือได้ด้วยเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นกันนะและจุดต่อมานะครับที่เรามาที่นี่คืออ่าวสลัดนะครับเป็นหมู่บ้านประมงเล็กๆที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะกูดนี่เองซึ่งเราก็สามารถขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเล่นนะครับจริงๆเขาบอกว่ามีเรื่องเล่านะครับเล่าต่อกันมานานแล้วว่าอดีตอ่าวแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่หลบพักเรือของพวกโจรสลัดที่ปล้นสะดมในหน้าน้ำแถวนี้ก็คือเขาเอาเข้าของที่ปล้นเนี่ยมาถ่ายเทออกแล้วก็มาดัดแปลงนะครับมาแบบเปลี่ยนสีแปลงเรือก่อนที่จะนำไปขายต่อจึงเป็นที่มาของชื่อที่บอกว่าอ่าวสลัดนั่นเองจริงๆครับต้องบอกว่าชุมชนที่นี่ครับผู้คนก็ยังคงยึดอาชีพประมงออกหาปลาเป็นกิจวัตรปกติเพราะฉะนั้นใครอยากกินอาหารทะเลสดๆหรือมาซื้อเนี่ยก็สามารถมาเลือกซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นครับยังสามารถดูวิถีชีวิตของชาวเลตั้งแต่แกะกุ้งหอยปูปลาแล้วก็อย่าลืมนะครับแวะมาไหว้พระสักการะสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กันที่วัดบ้านอ่าวสลัดนะครับเป็นวัดที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตั้งอยู่ตรงชุมชนอยู่ริมทะเลแล้วแบบมันมองมาแล้วสวยมากนะครับตลอดทางเดินบนสะพานไม้ในหมู่บ้านเนี่ยจะสังเกตนะครับว่ามันไม่มีร่มเงาให้หลบแดดนะครับเพราะฉะนั้นใครมาตอนช่วงกลางวันเนี่ยแดดจะร้อนมากนะครับก็ต้องทนนิดนึงแต่นอกจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าช่วงมรสุมเนี่ยก็จะเรือประมงนะครับเขาก็จะไม่ออกหาปลากันเพราะฉะนั้นจะไม่มีอาหารทะเลให้ซื้อยังไงก็อาจจะต้องตรวจสอบเวลาในการเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ฮะนี่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่
เกาะกูดรีสอร์ทคือเราจะไปนั่งเรือเด็กบาร์แหละเพราะว่าตอนพระอาทิตย์ตกมันสวยมากแต่ไม่รู้วันนี้จะได้เห็นพระอาทิตย์หรือเปล่านะเพราะว่าเมฆมันเยอะมากเมื่อกี้ฝนตกหนักครับแต่ว่าตอนนี้มันหยุดแล้วอ่ะดูวิวตรงคลองนี่ฮะโอ้สวยมากผมละชอบจริงๆเลยเกาะกูดเนี่ยถึงแล้วนะครับตรงนี้คือเกาะกูดรีสอร์ทแต่ว่าเราจะมาที่นั่งคือเดอะเด็กบาร์ก็คือมันเป็นบาร์ผมชอบวิวฝั่งเนี่ยเพราะว่าตอนที่ตกดินสวยมากแล้วก็หน้าหาดมันแบบน้ำใสแต่ไม่ค่อยมีแดดนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสวยไหมพาเบลพัดไปดูไป I made it through everything I never thought I would. Hell and back, now I'm here. นี่ครับก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าริมน้ำเนี่ยครับเรามองไปครับโอ้โหก็หลักๆคือตรงนี้มันก็จะมีขายตั้งแต่แบบบีชค็อกเทลไอศครีมเค้กแล้วก็มีอาหารไทยแล้วไอ้ตรงริมน้ำเนี่ยเขาจะเล่นซัดพายเรืออยู่ในน้ำกันนู่นนั่นนี่เต็มไปหมด Let me feel a million pretty spots. จะบอกว่าตอนนี้ครับน้ำใสมากใสแบบใสปิ๊งกูยอมเปียกแล้วเนี่ย Oh, I wanna stay right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Oh, come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends, and your minutes into hours. I would walk away from the spotlight for the good life, for the good life. เรียบร้อยครับนี่ก็เป็น3วัน2คืนนะครับที่เกาะกูดนะครับเราก็ไปเที่ยวมาอัปเดต2020ถึงแม้จะมีฝนตกมาครับแต่ว่าเกาะกูดก็ยังแบบว่าโอ้โหสวยมากๆครับอย่างที่เห็นนะฮะทริปนี้เราก็มานอนอย่างที่แรกเนี่ยก็คือวินดี้ใช่ไหมครับจริงๆโรงแรมในเครือเขาเนี่ยผมชอบมากนะเพราะว่ามันมีกิจกรรมสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจอะไรได้อย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือจุดที่ผมชอบที่สุดคือเวนดี้กับปีเตอร์แพนเพราะว่ามันอยู่ตรงแหลมพอดีเหมือนที่เราเห็นในตอนนี้นะฮะคือมันเป็นแบบอะไรที่มันไม่ค่อยมีทะเลที่อื่นจุดเชื่อมคลองที่คลองน้ำนิ่งและสวยมากจนออกทะเลนะทะเลน้ำใสพายคายักพายซับบอร์ดมันผมชอบทำเลตรงนี้มากพูดตรงๆนะครับแล้วก็โรงแรมเขาก็ดีงามตามมาตรฐานครับลืมบอกไปอาหารเช้าอร่อยมากเนี่ยประทับใจอย่างหนึ่งครับที่เวนดี้นะเพราะนั้นใครจะมาเที่ยวครับก็ลองไปติดต่อนะครับที่พักของเขากันได้นะแล้วก็ที่เที่ยวเราไปนะไม่ว่าจะเป็นหาดตะเภานะแบบว่าเป็นวิวสวยๆนะครับสงบนะครับหรือว่าไปตรงชุมชนอ่าวสลัดจริงๆก็เป็นจุดขึ้นเรืออยู่แล้วตรงนั้นก็จะมีแบบหมู่บ้านชาวประมงมีอาหารทะเลซีฟู้ดให้กินถ้าใครอยากไปกินนะก็ชิมได้แล้วก็จบที่เด็กบาร์นะครับจริงๆน่าจะเป็นบาร์ที่ชิลทุกวันที่ตกดินซันเซ็ตสวยสุดๆแล้วนะครับในเกาะกูดนะที่ผมเห็นมานะฮะและสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับนี่ครับอย่าลืมครับบัตรเครดิตTTB So Fast นะครับผมเป็นบัตรเครดิตที่ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากจริงๆครับอยากให้ทุกคนไปสมัครกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นบัตรที่ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับรายปีเนี่ยไม่ต้องจ่ายนะครับแล้วก็สามารถใช้ลดค่าใช้จ่ายได้จริงและตอนนี้ครับเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราสมัครบัตรนี่นะครับ TTB So Fast เนี่ยภายในวันที่1 มกราคมถึง31 มีนาคม 65เนี่ยนะครับจะได้รับคะแนนโบนัสพิเศษถึง 15,000 คะแนนเอาไปใช้เป็นเครดิตเงินคืนก็ได้และที่สำคัญครับก็ยังมีโปรเสาช็อปไม่ง้อโค้ดอีกด้วยนะครับซึ่งสามารถได้รับเครดิตเงินคืนถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวและนั่นแหละฮะและนี่ก็คือสุดยอดครับบัตรที่เราใช้ในการเดินทางแล้วทำให้ทุกอย่างราคาถูกลงได้หมดทุกอย่างเลยนะครับก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัครทางเว็บไซต์หรือว่าทางแอป Touch ก็ได้นะครับอย่าลืมครับรีบสมัครภายในช่วงนี้นะครับมีโบนัส 15,000 คะแนนนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะต้องไปแล้วนะครับเกาะกูดผมจะกลับมาอีกแน่นอนนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ